เข้าไปได้เข้าไปให้ทำให้ลูกค้าดูเข้าไปชิดไปแน่ได้ไหมเนี่ยแน่จะทำให้ลูกค้าได้ครับทำไปได้ไหมโอเคทำโชว์นะ Ay kızdırdım. พี่ทำโชว์แล้วให้ทำมันได้ผมต้องได้